สวัสดีครับผมคือสมองของคุณรู้ไหมครับว่าฝั่งขวาของผมจะทำหน้าที่ดูแลฝั่งซ้ายของคุณและฝั่งซ้ายก็ดูแลฝั่งขวาเช่นกันเปรียบเทียบง่ายๆจากความเจ็บปวดเมื่อคุณโดนตีขาขวาแบบนี้ขาขวาจะส่งความรู้สึกเจ็บปวดไปยังเส้นประสาทต่อไปยังไขสันหลังและสุดท้ายความเจ็บปวดจากขาขวาก็จะมาสู่สมองฝั่งซ้ายแต่คุณก็ยังเจ็บขาขวาอยู่ดีนั่นแหละผมยังทำหน้าที่เป็นกล่องเก็บความทรงจำของคุณทุกครั้งที่คุณพยายามนึกถึงใครสักคนเสบียงความจำของผมจะทำหน้าที่ค้นจากลิ้นชักที่เรียกว่าความทรงจำระยะยาวโดยผมจะเก็บความจำทุกอย่างในรูปแบบของภาพและเมื่อเสบียงความจำค้นเจอปุ๊บนั่นแหละนิดเดียวคุณก็จำได้แล้วใช่ไหมผมยังทำได้อีกตั้งหลายอย่างนะครับเช่นการทำให้คุณอบอุ่นโดยการทำให้กล้ามเนื้อของคุณสั่นในเวลาที่คุณหนาวหรือเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเยอะจนเกินไปผมก็จะสั่งให้คุณเพื่อให้ปอดทำการเป่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายของคุณและก็เป็นผมนี่แหละที่ทำหน้าที่สร้างโดพามีนเพื่อให้คุณหัวเราะยังมีความสุขผมยังทำงานเป็นทีมกับเจ้าตาและเจ้าหูด้วยนะโดยผมทำหน้าที่ควบคุมให้เจ้าตาและเจ้าหูเนี่ยทำงานอย่างสอดคล้องกันและเมื่อสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจเช่นผมโดนเหวี่ยงผมก็จะรับรู้ได้ทันทีว่าตากับหูทำงานไม่สัมพันธ์กันแล้วซึ่งแปลได้ว่าคุณอาจจะโดนพิษก็ได้และเพื่อความปลอดภัยแล้วเอาออกก่อนแล้วกันเนาะแต่ไม่ใช่ผมจะทำให้คุณดูแย่ไปซะทุกเรื่องนะเพราะเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขจากการประทับใจใครสักคนจนต้องอ้าปากค้างก็ฝีมือผมนั่นแหละผมชอบนะที่จะฉายภาพคนพิเศษของคุณจากความทรงจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วพอเจ้าโดพามีนคู่หูของผมเริ่มทำงานความคิดถึงของคุณก็จะพัฒนาเป็นระดับคำว่ารักรักมากมากขึ้นอีกอุ้ยเรื่องต่อไปแล้วกันนะครับคุณรู้ใช่ไหมฮะว่าผมอ่ะอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าผมขาดออกซิเจนโดยหลอดเลือดจะนำเลือดที่ผมใช้แล้วไปส่งให้หัวใจสุดที่รักของผมและส่งต่อไปถึงคุณปอดฟอกลายเป็นทะเลเลือดแดงและหัวใจสุดที่รักก็จะฝากหลอดเลือดกลับมาแบบนี้ทุกๆวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันในเส้นเลือดของคุณเพิ่มมากขึ้นการลำเลียงส่งกลับมาก็จะยากขึ้นแต่นั่นก็ยังไม่แย่เท่ากับเจอไอ้เจ้านี่มันชื่อลิ่มเลือดครับถ้ามันมาขวางเมื่อไหร่เลือดแดงก็จะไม่สามารถส่งกลับมาหาผมได้ผมก็เริ่มแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆและเมื่อผมแย่นั่นหมายความว่าทุกอย่างก็จะแย่ไปด้วยมีอยู่ทางเดียวที่จะช่วยผมและคุณได้นั่นก็คือคุณหมอที่จะช่วยสลายเจ้าลิ่มเลือดนี้ออกไป Yes ขอบคุณนะครับคุณหมอดังนั้นดูแลผมให้ดีนะครับและผมก็สัญญาว่าคอยดูแลคุณอย่างดีเช่นกัน